ฮ็ดหยังกินน้อไม่กลัวไม่ได้ทำน้ำตกหมูสวัสดีจ้าน้ำตกหมูจ้าว้าวเตรียมแล้วสันคอผสมหมูสับจักน้อยพี่น้องเครื่องเคียงกับต้นหอมหอมแดงมะนาวพริกป่นข้าวโพดขาดไม่ได้เลยพี่น้องหอมห่วยห่วยพริกขี้หนูซอยผักเสริมสาระแหน่ภาษาไทยหมักพริกหล่อใครยังเด็กกับกัดนะกัดหิวละมะนาวลงพี่น้องบีบมะนาวลงไปคนน้ำมะนาวจ้าคั่วลงหอมๆพี่น้องพริกป่นโอ้เผ็ดโคตรเผ็ดดีเว้นค่ะเว้นให้โดนกระหั่งหอมกระให้พี่น้องเลยคลุกด้วยกันเลยโอ้ยยานเผ็ดกระดอมาจัดกินแล้วพี่น้องมาตาน่ากินบ่มาเดิมมากินพร้อมกันน้ำตกหมูแซ่บสวัสดีตอนบ่ายค่ำน้ำตกมาสีสันละขาวอ่ะรสชาติแต่รสชาติเขาไม่เผ็ดมากแซ่บแห้งมาก
เลยนี่แหละเพราะว่าลูกค้าให้ดีเวกยากเนาะฟันมันเผ็ดเผ็ดพี่น้องขี้มูกขี้น้ำตาโอ้ตายเกิดนะจ้าเปิดอันนั้นก้าวเขาไม่ได้กินเลยเขาหนีย่างอยู่กันเด้อ